ทัศนศึกษาโรงกลั่นน้ำมันบางจากจ้าแล้วตอนนี้อยู่กับพี่หนุ่มนะครับ ครับผม พี่หนุ่มครับโรงกลั่นน้ำมันบางจากนี่มีกี่ที่อะครับ โรงกลั่นน้ำมันบางจากมี 2 ที่ครับที่ศรีราชาชลบุรี แล้วก็ที่กรุงเทพพระโขนงที่นี่ ซึ่งพอพูดว่าโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยพอเรามาเราจะได้ดูอะไรบ้างครับ แน่นอนครับถ้าโรงกลั่นน้ำมันเราต้องดูจากวัตถุดิบเรียกว่าน้ำมันดิบเข้ามากลั่นเสร็จผสมเสร็จทดสอบก่อนจะนำไปจำหน่ายให้กับผู้บริโภคได้ดูหมดครับวันนี้ ดีครับไปดูกันเลยครับท่านครับ เมื่อกี้เรานั่งรถตู้เข้ามาผมจะเห็นท่อเห็นแท้งเยอะแต่ว่าตอนนี้พี่หนุ่มให้เรามาที่คอนโทรลรูมก่อนทำไมถึงให้มาดูคอนโทรลรูมก่อนนะครับพี่ เพราะว่าห้องเนี้ยครับคือหัวใจของโรงกลั่นน้ำมัน เราต้องเริ่มที่หัวใจก่อนถ้าเราเข้าใจหัวใจแล้วเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน รบกวนนะครับสวัสดีครับโอ้โห ไก่ย่างครับไก่ไม่ได้ เขามาขายของ อันนี้เป็นห้องควบคุมทั้งหมดของโรงกลั่นน้ำมันบางจากทุกอย่างอยู่ในห้องนี้จริงๆเราแบ่งโรงกลั่นเป็นหน่วยกลั่น2 3 4และหน่วยผลิตไฟฟ้าเรามีหน่วยผลิตไฟฟ้าของเราเองด้วยทุกคนก็จะมีเป็นโซนอย่างตรงนู้นก็จะเป็นโซนของโรงไฟฟ้าแล้วก็โซนหน่วยกลั่นที่2หน่วยกลั่นที่3และด้านหลังสุดเป็นหน่วยกลั่นที่4น้ำมันดิบที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็นเหมือนคล้ายหม้อ4หม้ออะไรอย่างเงี้ยแหละครับ จริงๆแล้วน้ำมันดิบที่เข้ามาเนี่ยเราเข้ากันหน่วยกลั่นที่2และ3หน่วยกลั่นที่4เนี่ยเป็นหน่วยกลั่นที่เพิ่มมูลค่าของน้ำมันคือเวลาเรากลั่นมาปุ๊บน้ำมันเนี่ยมันจะแบ่งตามอุณหภูมิรู้จักน้ำมันเตาไหมครับรู้จักยางมะตอยไหมฮะนั่นคือส่วนที่ต่ำที่สุดและมูลค่าต่ำที่สุดเหมือนกันถ้าโรงกลั่นไหนผลิตได้ตัวเนี้ยเยอะๆเนี่ยแสดงไม่ดีเรามีวิธีการไปแตกโมเลกุลมันอีกให้มันย่อยลงไปอีกเป็นน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินที่เราเห็นกันอันเนี้ยเราก็ส่งส่วนก้นเนี่ยไปเข้าหน่วยกลั่นที่4เป็นหน่วยกลั่นแบบพิเศษอันนี้แหละเป็นที่มาที่ไปที่เขาพูดกันว่าโรงกลั่นน้ำมันบางจากคือโรงกลั่นที่เรียกว่า complex refinery ถ้ามีแค่หน่วยกลั่น2 3น้ำดิบเข้าปุ๊บเนี่ยเขาเรียก simple กันปุ๊บได้อะไรก็ได้อย่างนั้นแต่พอมีหน่วยกลั่นที่4เอาที่แย่ที่สุดเนี่ยไปกลั่นต่อ เอาภาพรวมก่อนครับพี่การกลั่นน้ำมันคืออะไรครับพี่ จริงๆคำว่ากลั่นเนี่ยมันเหมือนเราต้มน้ำสังเกตไหมฮะเราเอาน้ำไปต้มเนี่ยมันจะเป็นไอขึ้นมา แล้วก็เอาไอเนี่ยควบแน่นกลายเป็นน้ำที่เป็นบริสุทธิ์จริงๆกระบวนการกลั่นก็คืออย่างนั้นเลยน้ำมันดิบเข้ามาเนี่ยนึกภาพมันเหมือนโคลนดำๆก้อนหนึ่งรวมกันหมดเลยซึ่งในก้อนนั้นเนี่ยมีทั้งก๊าซมีทั้งน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลน้ำมันเตาน้ำมันเครื่องบินมีทุกอย่างเลยทีนี้น้ำมันแต่ละชนิดเนี่ยมันมีอุณหภูมิในการระเหยขึ้นไปไม่เท่ากันมาเลยเอาก้อนดำๆมากลั่นก็คือมาต้มตัวที่ไปก่อนก็คือออกไปก่อนก๊าซอารมณ์ LPG ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวที่เบาขึ้นมาเป็นกลุ่มของน้ำมันเครื่องบินหรือน้ำมันเบนซินก็จะแตกออกมาแล้วน้ำมันดีเซลและต่ำสุดก็จะเป็นน้ำมันเตาต่ำกว่านั้นอีกก็คือยางมะตอยที่ไปลาดถนนมันก็แยกคล้ายๆจริงๆแล้วกันคือการแยกด้วยอุณหภูมิที่ต่างกัน ถูกต้อง จากที่ฟังมานี่โรงงานนี้น่าจะดูรักกันมากนะฮะ ทำไมอะ มีกันและกัน ถูกต้องครับ พี่ อันเนี้ย5 ดาว เมื่อกี้กูลุ้นตอนน้ำมันเตาก็อยู่ข้างล่างใช่ไหมแต่บนสุดคือเตาไม่รู้อยู่ว่าจะเล่นเปล่าไม่เล่นก็มองได้อยู่ แต่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วโรงหน่วยที่1ล่ะครับ จริงๆบางจากเนี่ยมีมานานมากแล้วหน่วยที่1เนี่ยสมัยตั้งแต่โอ้โหโรงกลั่นสามทหารแล้วก็มีหน่วยกลั่นที่2 3แล้วหน่วยกลั่นที่1ก็คือยกเลิกหรือทิ้งไปแค่นั้นเองเราเลยไม่กลับไปใหม่ว่าเป็นหน่วยกลั่นที่1เพราะงั้นเลขมันจะเปลี่ยนหมดเลย คิดดูดิต้องไปนั่งแงะเนี่ยท่อเนี่ยมีแต่ที่เกิ แก้ ดเบอ ให ร์ ม่ สอง เขียนเลขใหม่ ห้องนี้เขาทำอะไรกันอยู่บ้างครับเนี่ย จริงๆระบบพวกเนี้ยเราเรียกเหมือน AI เหมือนออโต้คือกลั่นน้ำมันจริงๆมันเป็นระบบออโต้นะฮะเขาเรียกไพลอต เหมือนนักขับเครื่องบินนั่นแห ถู ละ กต้องพวกเนี้ยมีหน้าที่ดูนั่งเฝ้านั่งดูนั่งปรับแต่ว่าหน้างานก็จะมีเหมือนกันหน้าจอเป็นอย่างนี้หน้างานเป็นยังไงแล้วเขาจะดูได้เรียลไทม์ว่าอุณหภูมิอะไรเป็นเท่าไหร่ถ้าอะไรที่มันผิดปกติ หรือไม่เป็นอย่างที่เขาคอนโทรลไว้ควบคุมไว้เขาก็จะเช็คหรือปรับจากสั่งการจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีจอที่ดูสภาพแวดล้อมของโรงกลั่นด้วยเนาะ เป็น CCTV ครับ คือโจรมาขโมยน้ำมันเหรอครับหรือไงครับพี่ ไม่มีมองไม่เห็น โอ้โหครับ เพียงแต่ว่าพอดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนเนี่ยเราต้องดูตลอดเวลาว่ามันมีอะไรไหมคือเราจะเอาคนไปเดินเนี่ยมันเดินยังไงก็ไม่ครบ ว่าแต่โรงกลั่นที่นี่ตัวเนื้อที่ประมาณ 500 ไร่จริง ๆ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยกระบวนการผลิตเนี่ยมันมีพื้นที่ตอนนี้ 20% อีก 80เนี่ยส่วนใหญ่เป็นถังน้ำมันดิบเข้ามาเอาน้ำมันดิบเก็บน้ำมันดิบต้องผสมกันหลายๆชนิดแล้วถึงจะส่งเข้ามากันเสร็จเราไม่ได้เรียกกันปุ๊บแล้วขายได้เลยนะกันเสร็จเราเรียกสารกึ่งผลิตภัณฑ์ชื่อเรียกเซมิโปรดักต์แล้วเขาต้องไปเบลนด์กันอีกทีหนึ่งถึงจะเป็น 95 97 อะไรทั้งหลายที่เราใช้กันอยู่ เมื่อกี้ผมได้ยินคำหนึ่งพี่หนุ่มบอกว่าน้ำมันดิบที่เอาเข้ามาต้องผสมกันหลาย ๆ ตัวด้วยทำไมต้องผสมก่อนที่จะเอามากลั่นด้วยล่ะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เราจะกันอะไรเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเรามีน้ำมันดิบอะไรเราจะกันลองถามไปตลาดก่อนว่าตลาดต้องการน้ำมันอะไร ถ้าหน้าหนาวต้องการดีเซลเยอะเขาเที่ยวไงฮะรถใหญ่มันจะมีความแตกต่างกันน้ำมันแต่ละช่วงเนี่ยมีความต้องการไม่เท่ากันในแต่ละช่วงปีนั่นหมายความว่าถ้าสมมติเขาต้องการดีเซลเยอะบางจากต้องมีหาน้ำมันดิบที่กันและได้ดีเซลเยอะน้ำมันดิบแต่ละที่เนี่ยมันให้สัดส่วนน้ำมันไม่เหมือนกันอย่างน้ำมันดิบในประเทศจะให้น้ำมันเตาเยอะ แล้วสีน้ำมันนี่กันจากอะไรฮะ ส
สีน้ำมันไม่เกี่ยวเลยนะ จริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่ไม่ พี่หนุ่มอย่าไปจริงจัง จริงเหรอมันกัดมาแล้วมันใสเหมือนกันหมดไง ไปดูเลยไหม ไปดูไป แล้วตอนนี้เราเปลี่ยนมาอยู่กับคุณพลอยแล้วครับ คุณพลอยคือตำแหน่งอะไรที่นี่ครับ พลอยทำตำแหน่งวิศวกรโครงการนะคะ ก็คือดูแลปรับปรุงกระบวนการผลิต แล้วก็รวมถึงการสร้างหน่วยใหม่ด้วยอะค่ะ ซึ่งคุณพลอยจะพาเราไปดูอะไรครับ ก็คือตอนนี้ทางทีมก็คืออยู่ในโรงกลั่นแล้วนะคะ อย่างเช่นด้านหลังของเราก็จะเห็นว่าเป็นดีซอลเตอร์หน่วยกำจัดเกลือ ฮะ เกลือ เกลือเกี่ยวอะไรกับน้ำมันนะครับ น้ำมันดิบอะค่ะ คือเราขุดมาจากทะเลแล้วก็ใต้ทะเล มันก็จะมีการปะปนของน้ำทะเล ซึ่งในน้ำทะเลก็มีเกลือ ก่อนที่จะเข้ากระบวนการกลั่นนะคะ เราต้องเอาเกลือหรือน้ำหรือว่าโลหะหนักสารปนเปื้อนต่างๆอะออกก่อน แล้วการกำจัดเกลือออกจากน้ำมันเราทำยังไงครับ น้ำมันกับน้ำเองเนี่ยมันก็แยกชั้นกันอยู่แล้วพอสมควรนะคะ แต่ว่าการแยกเกลือออกไปเลยอ่ะมันก็ต้องใช้เป็นพวกการใช้ไฟฟ้าตามประจุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายความว่าเราใช้ประจุไฟฟ้าใส่เข้าไปในถังนี้ เพื่อทำให้การแยกตัวมันชัดขึ้น เกลือเนี่ยเขาสามารถละลายได้ทั้งในน้ำมันและทั้งในน้ำ จริงๆเกลือจะอยู่ในน้ำเท่ากับว่าถ้าเราแยกน้ำออกจากน้ำมันได้เนี่ยก็จะจบ พอเราให้ประจุไฟฟ้าแล้วเขาแบ่งชั้นกันอย่างชัดเจนนะครับ แล้วจากนั้นเราทำไงครับ มันแยกชั้นอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็จะมีช่องออกของชั้นของอันเนี้ยที่แตกต่างกัน น้ำเกลือมันจะหนักกว่าใช่ไหมครับอยู่ด้านล่างป่ะครับ ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าน้ำมันมันต้องลอยถูกไหมฮะ ถูกค่ะ แล้วก็มีตัวดูดบางอย่างดูดน้ำตรงนี้ออกเหรอครับ แยกเลเยอร์กันละกัน แล้วอย่างน้ำมันดิบอย่างเงี้ยเรารับมาจากที่ไหนครับ เรามีบริษัทในกลุ่มที่ชื่อว่า B2B Trading ทำหน้าที่จัดซื้อจัดหาน้ำมันดิบจากต่างประเทศ ก็คือลงเรือเดินสมุทรมาค่ะ แล้วก็ไปขึ้นที่คลังเพชรบุรีคลังศรีราชา หลังจากนั้นก็จะมีการถ่ายลงเรือเล็กเพื่อมาขึ้นที่โรงกลั่นบางจากเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาไปเก็บในถัง แล้วเรามีท่าเรือของเราเองเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เรามีท่าเรือของเราเลยด้านหลัง แล้วจากตรงนี้ไปพอเราแยกเกลือเสร็จแล้วแยกสิ่งที่มันปนเปื้อนแล้วมันยังไงต่อครับ เราก็จะเอาน้ำมันดิบไปผ่านเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน คือเหมือนฮีทอัพมันขึ้นนะคะให้จากสถานะของเหลวให้มันกลายเป็นไอแล้วก็จะเอาเข้าหอกลั่นการกลั่นของเราก็ใช้การกลั่นลำดับส่วน ก็คือแยกตามจุดเดือดอย่างของเราก็จะได้โปรดักต์พื้นฐานก็คือเช่นเป็นก๊าซหุงต้ม LPG ที่ใช้ในครัวเรือนน้ำมันเบนซินน้ำมันเครื่องบิน แล้วก็น้ำมันดีเซลแล้วก็น้ำมันเตา ขอกลั่นนี่สูงแบบท่วมหัวเลยเนาะจริงๆมีความสูงที่มันเฉพาะทางไหมครับในการสร้าง มันขึ้นอยู่กับตัววัตถุดิบที่เข้าไปด้วยอะค่ะคืออย่างเช่นหอกั่นอันนี้เป็นแพน2แพน3เนื้อะมันก็อาจจะไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าถ้าเทียบกับแพน4 เวลาเรากลั่นนะครับเราเอาน้ำมันดิบเข้าไปกลั่นทีประมาณกี่ลิตรนะครับ ก็จะประมาณ 40 KBD กิโลบาร์เรล per day ซึ่ง 1 บาร์เรลก็เท่ากับ 160 ลิตร 6,400 ลิตรแต่ว่าที่เราเห็นท่อต่างๆเนี่ยมันก็จะกลั่นไปตามลำดับขั้นของมัน และถูกส่งต่อไปถูกไหมครับอย่างเงี้ยมันมีสักกี่เลเยอร์ ข้างในมันจะมีชั้นที่แยกถี่ๆอีกอะค่ะ แสดงว่าชั้นที่เป็นน้ำมันเบนซิน อาจจะมีย่อยเบนซินข้างในนั้นอีกอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ ครับ ค่ะ เพื่อให้ได้โปรดักที่มัน ละเอียด ละเอียดใช่ค่ะ ดีเซลก็อาจจะแยกเกรดกันว่ามีดีเซลหลายเกร แต่ ด ว่าท่อออกหลักๆเนี่ยก็มีประมาณ 4-5 เลเยอร์ค่ะ อันนี้คือถังน้ำมันดิบที่เข้ามาหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่กลั่นแล้วครับ ถังผลิตภัณฑ์ที่กลั่นแล้วค่ะโรงกลั่นของเราก็มีผลิตภัณฑ์พื้นฐานเนาะเช่น LPG ใช่ไหมคะก๊าซหุงต้ม JP1 ซึ่งก็คือน้ำมันเครื่องบิน แล้วถังนี้ล่ะครับ แก๊สโซลีนนะคะก็คือจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์น้ำมันกลุ่มเบนซิน สำหรับคุณผู้ดูชาวไทยครับ คือถ้าคุณไปต่างประเทศแล้วคุณไปเติมน้ำมันแล้วคุณบอกว่าพี่เอาเบนซินเต็มถังฝรั่งจะงง เพราะว่าฝรั่งไม่ใช้คำว่าเบนซินฝรั่งจะใช้คำว่าแก๊สโซลีนแต่ดีเซลใช้ตรงกัน KL นี่คือกิโลลิตรป่ะครับ ใช่ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วน่าสนใจคือสังเกตว่าที่เก็บแต่ละอันมันมีลักษณะที่แตกต่างกัน LPG ทำไมต้องเป็นกลมๆอะครับ คือลักษณะ LPG เนี่ยมันเป็นก๊าซใช่ไหมคะ เราต้องดีไซน์ให้มันกลมเนื่องจากเรื่องของการเก็บที่เราต้องเก็บให้เป็นของเหลว ก็คือต้องใช้เพรสเชอร์สูงความดันสูง ก็เลยใช้ทรงกลมเพื่อให้ความดันของทุกด้าน สมมาตรกัน ถ้าไปใช้แท้งกลมๆแบบนั้นอาจจะมีรอยปิง่ายกว่า ใช่ ถ้าเป็นแทงทรงกระบอกนี่ก็ไม่เหมาะสม น้ำมันแต่ละตัวอันไหนแพงสุดครับ น้ำมันที่ใช้ในพาหนะ ก็เป็นพวกรถยนต์เครื่องบินทำนองเนี้ยค่ะ ขั้นตอนจากหอกลั่นมาตรงนี้มันซับซ้อนไหมครับ ก็ไม่ซับซ้อนค่ะ ก็ผ่านท่อ แล้วก็คูลดาวน์มาเพื่อมาเก็บที่ถัง แล้วอย่างเงี้ยเราเก็บไว้นานไหมครับหรือจริงๆแล้วมันเป็นลักษณะเหมือนโฟลว์ใช้ไปเรื่อย มีคนมาซื้ออยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นถังมันก็จะมีการสวิตช์ไปอยู่เรื่อยๆ มีน้ำมันเข้าออกอยู่เรื่อย ๆ พอถึงขั้นนี้แล้วที่เราได้มาเนี่ยคนเข้ามาซื้อยังไงครับ ๆ จะมีการขนส่งผลิตภัณฑ์เนี่ย3ทางหลัก ก็คือเราจะมีบริษัทในกลุ่มเช่นกันค่ะ จะเป็นชื่อว่า BFPL ดูแลเรื่องโลจิสติกครบวงจร ก็คือจะมีส่งทางเรือ อย่างทางเรือเนี่ยคือเรามีท่าเรือของเราเอง ก็คือจะปั๊มจากถังเนี่ยไปส่งออกไปที่ท่าเรือเลย คืออย่างเรือเนี่ยน้ำมันที่เราใช้ส่งก็คือจะเป็นน้ำมันในกลุ่ม niche product ผลิตเพื่อความต้องการของลูกค้าของเราจะเป็น UO ค่ะ unconverted oil ไปทำน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานเกรดสูงเป็น high value product ถัดมาทางรถจะเป็นการเอาน้ำมันลงรถเพื่อส่งไปยังสถานีบริการต่างๆค่ะ ไปปั๊มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจากการตรงนี้ก็พร้อมใช้ได้แล้วไปถูกปั๊มได้เลย ความจริงมันอาจจะไม่ได้ใช้ได้
ได้เลยขนาดนั้นแต่ว่ามันจะมีการ blending additive ต่างๆ เพิ่มเติมด้วยค่ะ ขั้นตอนการเบรนตรงนี้อยู่ตรงไหนหรอครับ ร้านจ่ายรถอะค่ะในการจ่ายค่ะเราก็จะมีโปรแกรมที่ช่วยมอนิเตอร์ก็คือเรียกว่า Terminal Automatic System เป็นการแมปปิ้งคำสั่งซื้อกับการจ่ายน้ำมันลงรถให้มีความถูกต้องแม่นยำค่ะลด System Error หรือว่า Human Error ที่จะเกิดขึ้นในการรับน้ำมันผิดพลาดแล้วหลังจากนั้นพอน้ำมันลงรถแล้วการจะไปยังสถานีบริการปลายทางอะค่ะเราก็จะมีระบบ Truck Management System คอยมอนิเตอร์รถเส้นทางการขนส่งมอนิเตอร์คนขับให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็แม่นยำด้วยอะค่ะแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือทางท่อค่ะคือเรามีเครือข่ายของไพป์ไลน์เน็ตเวิร์กของท่อเนี่ยส่งไปยังคลังต่างๆทั่วภูมิภาคของประเทศไทยทั้งเหนือทั้งใต้แล้วก็อีสานเลยค่ะก็คือไปทั่วคือจริงๆมันก็จะมีเป็นสถานีบริการเรื่อยๆอะค่ะหมายถึงว่าสถานีย่อยของแต่ละพอยต์ปั๊มจากเนี่ยมันไม่สามารถจะส่งไปถึง แรงดันไม่ถึง ใช่ อาจจะปั๊มไปถึงนครสวรรค์แล้วมีอีกสเตชันหนึ่งปั๊มต่อขึ้น น้ำมันหรือ LPG อะไรอย่างนี้คือไปได้หมดเลยเหรอครับ จะเป็นพวกกลุ่มแก๊สโซลีนดีเซล จริง ๆ แล้วมันควรจะออกเสียงว่าดีเซลใช่ไหมครับ เพราะว่าผมโตมากับคำว่าดีเซล อ๋ออาจจะเป็นเรื่องสำเนียงค่ะจริงๆอาจจะได้ ได้หมด ตราบใดที่มึงไม่เรียกว่าดีส้นอ่ะโอเคว่า ดีซ่าน ดีซ่านตอนนี้เราอยู่กันที่ Knock Test Engine Room แปลว่า แนทโชว์ดิ Knock Test มีใครอยู่ไหมครับ เทสก่อนเทสก่อน ห้องนี้จริงๆทำอะไรครับเนี่ย ก็คือเป็นเครื่องที่ใช้ทดสอบค่าออกเทนของน้ำมัน ก็คือมีทั้งแก๊สโซลีน 91 นะคะ95 ใช่ไหมคะ แล้วก็เรามี Specialty Product ที่เพิ่งลอนช์ออกมาเมื่อประมาณสักปีหนึ่งได้แล้วค่ะ ก็คือชื่อว่าบางจาก High Premium 97 ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า โอ้โห อร่อยมากนะเฟลเวอร์มัน เฮ้ยรถเติมรถ โทษแล้วอย่าง 97 มันต่างกับภาค 96 ยังไงครับ มันมีอัพสกิลผู้เล่นใหม่หรือว่ามัน อันนั้นเกม โทษ โอ้โห มันต่างกับ 95 หรือว่า 91 อะไรยังไงครับ 91 95 97 เนี่ยเป็นเลขออกเทนที่บ่งบอกถึงความแรงสมรรถนะเครื่องยนต์หรือว่าการต้านทานการน็อกของเครื่องยนต์นะคะก็คือยิ่งเลขมากก็ยิ่งดี อันนี้คือเครื่องวัดออกเทนเหรอครับ มันทำงานยังไงอะครับ เราจะมีน้ำมันสแตนดาร์ดก็คือน้ำมันที่เรารู้ค่าแล้วว่าออกเทนเท่าไหร่แล้วเราก็มีน้ำมันผลิตภัณฑ์ที่กลั่นได้มาเนี่ยเราจะมาเข้าทดสอบเปรียบเทียบโดยที่มันจะมีช่องใส่น้ำมันสแตนดาร์ดลานก่อนแล้วก็น้ำมันผลิตภัณฑ์มันจะมีหน้าจอมอนิเตอร์เป็นน็อกมิเตอร์บอก การเทสจะมีประมาณ 2 รอบ รอบแรกคือเราจะเทสตัวน้ำมันที่เรารู้ค่าออกเทนอยู่แล้ว เพื่อดูว่าเอ้ยเขาได้คุณสมบัติตามนี้นะ แล้วรอบที่ 2 เราจะเอาน้ำมันที่เราเพิ่งกลั่นได้เข้ามาเทสเทียบกันว่าเอ้ยจริง ๆ ตัวนี้ 95 ชัวร์ๆไอตัวที่เรากลั่นมา 95 ได้คุณสมบัติเท่ากันหรือไม่ แล้วค่าน็อกคืออะไรอะครับ ค่าต้านทานการน็อกของเครื่องยนต์ถ้าออกเทนสูงก็แสดงว่าโอกาสน็อกต่ำ แล้วไอ้เสียงแต๊กที่เราได้ยินนี่คืออะไรครับ จำลองเหมือนเครื่องยนต์ของเราเลยค่ะ เห็นอยู่ที่มันมี 97 ในปั๊มแล้วอยากเติมดียังไงอะครับ เครื่องแรง แรงจริงไหม แรงมากครับถ้าไม่เช่นนั้นซุปเปอร์คาร์ไม่เติม อย่างนี้เข้าใจง่ายดีอยากเติมละ ซึ่งของที่บางจากไฮพรีเมียม 97 ใช้เป็นสารอะดิทีฟแบบฮารูฮาราช่วยทำความสะอาดเครื่องลดตะกันอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มสมรรถนะอื่น ทุกคันเติมได้หมดใช่ไหมครับ 97 ใช่ ๆ ถ้าคุณอยากได้ประสบการณ์การเติมบางจากไฮพรีเมียม 97 แบบเต็มสูบเลยนะ ให้คุณไปตรงสาขาปากซอยสุขวิน 62 จะมีคุณพี่คนหนึ่งอายุประมาณรุ่นพ่อเรา แกจะถือป้ายมาแล้วเชียร์ตลอด 97ไหมครับลองเติมไหมครับ และแกจะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟัง แป๊บนึงมีเด็กเชียร์น้ำมันด้วยเหรอ มีสาขานั้นน่ะเป็นสาขาเดียวที่มีคือบ้านผมอยู่บางจากไง ปั๊มที่มีแบบสายเติมลงจาก ดึง บน สายเติมลงมาจากข้างบน ถ้าเราบอกว่า 95 เต็มถังครับ เขาจะเหมือนแบบเอา97ดูก่อนสิหนู จริงเหรอ จริง น่าสนใจนะ ใครเคยไปเติมสาขา 62 นะ พิมพ์บอกเลย ๆ95 เต็มถังครับ ลองสิ ตอนนี้เราอยู่ในห้องที่เรียกว่า เป็นหอกลั่นจำลองค่ะ เป็นการย่อส่วนหอกันใหญ่ ๆ ที่อยู่ข้างนอก เราเติมน้ำมันเข้าไปยังไงครับ อย่างที่พลอยบอกว่าก่อนที่เราจะเข้ากันจริงอะค่ะเราจะมีการเอาตัวอย่างน้ำมันดิบที่ได้รับมาเนี่ยมาเช็คก่อนว่าคุณภาพกับปริมาณของโปรดักที่ได้จากน้ำมันดิบตัวนั้นน่ะเป็นยังไงก็คือไอ้ตัวเนี้ยค่ะน้ำมันดิบเราจะอยู่ข้างล่างโปรเซสของมันก็คือต้องมีการฮีทอัพให้จากของเหลวกลายเป็นไอก่อนพอมันกลายเป็นไอเนี่ยมันก็จะระเหยขึ้นไปตามทรงกระบอกเนี้ยค่ะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ออกมา อันเนี้ยหลายคนไม่เคยเห็นนี่คือน้ำมันดิบ สีอย่างนี้ หน้าตาแบบนี้ ไม่ได้หนืดเท่าที่คิด ตอนแรกคิดว่ามันจะดูหนืดๆเป็นน้ำมันดิบที่แบบมีความเหนียวๆหน่อย อาจจะเพราะนี่กรองมาแล้วถูกไหมเขาเอาเกลือเอาน้ำอะไรออกหมดแล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้เราก็จะมีการเซตค่าเรียกว่าคัทพอยต์ของแต่ละผลิตภัณฑ์นะคะ เช่นสมมุติว่าดีเซลมีคัทพอยต์อยู่ที่ประมาณสัก300 องศา พอถึง 300 องศาเนี่ยก็มันก็จะระเหยกลายเป็นไอแล้วก็มีการควบแน่นด้านบน ก็คือออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ดีเซล คือถ้าเป็นอย่างแก๊สโซลีนก็จะออกก่อน แต่ถ้าเป็นเจ้าตัวหอกันอันใหญ่ข้างนอกเขาจะมีท่อออกมาเยอะๆ เพื่อแยกผลิตภัณฑ์ออกตาม จุดเดือดของเขาเลยใช่ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีแค่ท่อออกอันเดียวคือข้างบน ระบบก็คือใช้ความร้อนค่อยๆ เพิ่มขึ้นไล่ไปเรื่อยๆ ถ้าถึงจุดสมมุติว่า100 องศาเราก็จะได้ตัวหนึ่งไหลออกมาแล้วไปเก็บในท่อแล้ว
แล้วก็หมุนไป150ก็อาจจะได้อีกตัวหนึ่ง200อีกตัวหนึ่ง300อีกตัวหนึ่ง ซึ่งตอนนี้มันถึงตรงขั้นไหนแล้วครับ ก็คือจะเป็นช่วง100กว่าๆเป็นแก๊สโซลีน น้องคนขับรถเขาอะครับขอไป 2,000 ล่าสุดเติมได้ขับได้ประมาณ 3-40 โลล่าสุดอีก 2,000 ขับได้ 10 โลบอกหมดแล้วน้ำมันหมดเติมใหม่ เชียร์เติมตัวแพงตลอดแต่ว่าเติมมาแล้ว ใช่แต่เดี๋ยวนี้ใส่ทองแล้วนะใส่ทองละมีทองละถอยมอไซค์ละ บินก็ไม่เคยได้ครับ บินน้ำมันไม่เคยได้เลย ไปขับด้วยได้ไหม ดูรายได้ดีเหมือนกันนะ แล้วอย่างตู้นั้นนะครับมันเหมือนอันนี้ไหมฮะ เครื่องเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้เหมือนหน่วยการที่ 2 กับ 3 อันนี้เป็นหน่วยการที่ 4 ความจริงลักษณะการทำงานเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าคอนดิชันสภาพไม่เหมือนกันค่ะอันนั้นจะเป็นการกลั่นแบบแวคคัมสุญญากาศ อ๋อไอที่บอกว่ากลั่นแบบพิเศษ ความพิเศษของตู้กลั่นนี้คืออะไรครับ ก็คือเป็นการเอาส่วนที่หนักของหน่วยการที่ 2 ที่ 3อะค่ะมาแตกโมเลกุลเพิ่มทำให้ได้โปรดักที่ไฮแวลูมากขึ้นนะคะ ที่นี่ก็มีหลายหอเหมือนกันนะครับ แยกการทำงานอย่างชัดเจน มีหอ 2 หอ 3 หอ 4 นี่ถ้าอยากเดินทางสะดวกเนี่ยไปหอเฮลิคอปเตอร์เลยนะ ไม่มีหอแถวแตกเหรอ เหมือนกัน หอแถวแตกอะเก่งอย่างเงี้ยหอ3หอ4หอแถวแตกต้องมาแล้วหอแถวแตกแหวกแก๊สโซลีนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเหรอขอโทษทีนะขอหลอด ขอจ้ออะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเลยเหรอ และตอนนี้ที่อยู่ในมือของผมก็คือแซมเปิลของวางจากไฮพรีเมียม97 จะเจียวไข่นะครับผัดผัก อันนี้ของดีเลย ไม่ได้ นี่คือแนะนำเลย ถ้าคุณอยากจะแบบ ได้ฟีลลิ่งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน LPG พอ เอาเรื่องจริงก่อน เอาที่ใช้ได้ก่อน เอาเรื่องจริงก่อนนี่ไงสีที่เราคุ้นเคยกัน ซึ่งมันถูกเติมมาอีกทีนึง High Premium 97 ผลิตภัณฑ์ล่าสุดมีออกเทนสูงที่สุดในท้องตลาดที่มีอยู่ แล้วก็ผลิตได้ที่โรงกลั่นเราด้วย พี่หนุ่มครับทำไมสีของน้ำมัน 97 กับ 91 มันไม่เหมือนกันครับ มันเป็นคนละชนิด เราต้องการให้รู้ว่าสีนี้คือ 97 สีนี้คือ 91 ไม่งั้นมันจะเติมมั่วถูกไหมฮะ แต่มันเป็นเพราะขั้นตอนการกลั่นอะไรด้วยป่ะครับ คือตอนกลั่นมามันใส่เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าคุณลักษณะมันต่างกันนะครับ อย่างตัวเนี้ยเป็น 97 ออกเทน ตัวนี้เป็น 91 ออกเทน การมาเสร็จเราถึงผสมสีเข้าไป กลไกการขายแหละทำให้คนไม่สับสนแล้วก็ไม่สามารถไปย้อมแมวได้ ถ้าตัวที่ 4 ชัดเลยน่าจะเป็นอันนี้แตกต่างชัดเจนเลย ออกไปม่วงเลยเนาะ อันนี้แสดงว่าเสพมาเยอะใช่ไหมฮะ ตอนนิดหนึ่งน่าจะพอสมควร ไม่ใช่ตัวฉี่ แต่สรุปแล้วสีที่แตกต่างกันที่เราเห็นตรงนี้เป็นสีที่เราตั้งใจใส่เข้าไป ถูกครับ จริงๆ จะบอกว่ามันเป็นสีมาตรฐาน ซึ่งมันเป็นข้อกำหนดประเทศไทยมันจะมีมาตรฐานบอกว่า สีนี้คือน้ำมันอะไรสีนี้คือน้ำมันอะไรถ้าเป็น 97 ต้องใส่อะไรต้องเป็น 91 ใส่สี โอเค แล้วสีที่เติมเข้าไปมันมีผลต่ออะไรเครื่องยนต์ไหมครับ ไม่มีครับ เป็นสีเฉพาะที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเติมในเชื้อน้ำมัน ซึ่งปริมาณที่เติมน้อยมากๆ ส่วนในล้านส่วน แต่ว่าที่นี่โปรดักต์ของที่นี่เยอะมากนะน้ำมันคุณเห็นแน่นอนมีแก๊สโซฮอล์ตั้งแต่97 95 91 E 2085แล้วอันนี้คืออะไรอีกครับ กลุ่มนี้เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่ไม่เข้าปั๊มน้ำมัน เช่นป้ายโรงผลิตสีสารทำละลายอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งแว็กเราก็สามารถทำได้ ทั้งหมดคือได้มาจากการกลั่น การกลั่นครับเทคโนโลยีการกลั่นเราเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เป็นมาตรฐานระดับโลกอยู่แล้ว เราสามารถปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตได้ นี่ไง ได้รางวัลเต็มไปหมดเลยของเกาหลีเนี่ยอะไรเนี่ยน้ำมันเตาสำหรับร้านหมูกระทะเกาหลียอดเยี่ยม ไม่ใช่ เทคโนโลยีที่เราใช้มันเป็นเทคโนโลยีสากลซึ่งมีอยู่ทั่วโลกและเป็นมาตรฐานระดับโลก นอกจากนั้นเนี่ยในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยมีการรับรองว่าเป็น World Class Refinery ในปีที่แล้วด้วย เพราะว่าการบริหารจัดการทั้งองค์กร ในเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคมผลิตภัณฑ์แน่นอนผลิตภัณฑ์ต้องมานะครับแล้วก็ชุมชนและตัวพนักงานเอง อันเนี้ยเราดูแลทั้งหมดเมื่อกี้เราไปดูการทดสอบ นี่คือการทดสอบที่เป็นมาตรฐานสากลเช่นกันทั่วโลกก็ทดสอบแบบนี้นั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้มาเนี่ยคือใช้ได้ ทั้งหมดและเชื่อมั่นได้ ล่าสุดเรามีน้ำมันชนิดใหม่ที่กำลังก่อสร้างและปีหน้าเราผลิตออกมาแน่นอน เราเรียกตัวนี้ว่าน้ำมัน SAF Sustainable Aviation Fuel ก็คือน้ำมันเครื่องบิน อันนี้ไม่ใช่ผลิตจากน้ำมันดิบละผลิตจากน้ำมันใช้แล้วก็ทอดปลาท่องโกนั่นแหละครับเอามาผลิตเป็นน้ำมันเครื่องบิน น้ำมันพืชอย่างนี้ยเหรอครับ ใช่ครับ ต้องใช้แล้วด้วยนะฮะ ถ้าไม่ใช้แล้วเนี่ยเขาไม่รับรองเขาเรียกน้ำมันรักโลก หมายความว่าเอาของเสียมาผลิตเป็นเชื้อเพลิง ที่ยุโรปเขาใช้กันเป็นปกติเลย แล้วก็เราใช้เทคโนโลยีจากอเมริกาในการผลิต ตอนนี้เราเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทย ผลิตอยู่ 1 ล้านลิตรต่อวัน ซึ่งประมาณสักมีนาเมษาก็จะผลิตออกมาแล้ว ใช้หน่วย 2 หน่วย 3 หรือหน่วย 4 สร้างใหม่เลยครับ แสดงว่ามีหน่วยหนึ่งที่เราไม่ได้ไปดูในวันนี้ เพราะยังอยู่ระหว่างก่อสร้างถ้ามาปีหน้าเจอแน่นอน ถ้าไปแถวยุโรปเนี่ยจะเห็นน้ำมันที่เขาเขียนข้างเครื่องบินว่า SAF นี่แหละครับคือน้ำมันตัวนี้แหละซึ่งในเอเชียเนี่ยกำลังดำเนินการกันอยู่ตอนนี้ งั้นตอนนี้เราเริ่มเลยไหมฮะทอดปลาก็เริ่มเก็บน้ำมันไว้เลย ทุกร้านนะครับทุกร้านหมูกรอบที่ร่วมรายการเนาะ คุณสังเกตป้าย SAF ไว้นะฮะหมูกรอบทุกชิ้นที่คุณกินนะครับจะช่วยเครื่องบินได้ แล้วเราไปเกณฑ์เอาน้ำมันใช้แล้วจากไหนอะครับ ทั่วประเทศเลยแล้วก็ไปเพื่อนบ้านด้วย ทุกวันนี้เนี่ยน้ำมันเนี่ยมีมูลค่ามาขายได้ที่ปั๊มน้ำมันบางจากก็มี มันจะมีกองทัพมดที่ไปรับซื้อตามตลาด ก็จะขึ้นอยู่กับราคาอาจจะลิตรละ18 บาท 20 บาท เราซื้อเป็นกิโลมาปรับปรุงคุณภาพ แล้วก็มาผลิตเป็นน้ำมันตัวนี้ได้ ปีหน้าเราคงได้ทำเฟสติวัลหมูกรอบร่วมกันนะฮะของทอดแล้วตอนจบก็เป็นปิดพิธีในการบินเครื่องบินขึ้น
จริงๆเรามีแคมเปญนะครับเขาเรียกแคมเปญว่าไม่ทอดซ้ำกับทอดไม่ทิ้งคือทอดแล้วอย่าทิ้งนะฮะเก็บมาแล้วมาขายแล้วมาผลิตเป็นน้ำมันเครื่องบิน ถ้าสมมุติว่ามีคุณผู้ดูต้องการจะเริ่มเก็บน้ำมันเขาควรจะเก็บไงครับพี่ใส่ปี๊บ จริงๆ ใส่เป็นขวดธรรมดานี่แหละครับข้อสำคัญคือ 1 แยกกากซะหน่อย 2 คือต้องไม่ผสมน้ำและอย่าเอาน้ำมันอื่นมาผสมเช่นน้ำมันเครื่องไม่ได้ น้ำมันหมูได้ไหมได้น้ำมันพืชได้ไหมได้น้ำมันปลาได้ไหมน้ำมันเป็ดได้ไหมได้หมดเลย น้ำมันมวยได้ไหมฮะ น้ำมันมวยต้องลองครับ ชอบที่พี่หนุ่มทันมันอะ ถ้าเห็นจากผลิตภัณฑ์เนี่ยเราผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างตัวอย่างตัวเนี้ยนะครับแต่ว่าในกระบวนการผลิตของเราโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยเราดูแลสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว ตั้งแต่ได้น้ำมันดิบมาจะโรงกลั่นเราเนี่ยเราไม่ใช้น้ำมันเตาหรืออะไรเลยเราใช้ก๊าซธรรมชาติเท่านั้นเพราะเราถือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่เรามีอยู่ก็จะดูแลสิ่งแวดล้อมเพราะเรามองว่าดูแลชุมชนด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่บ้านเราอย่างเดียวมันต้องดูเพื่อนบ้านด้วยว่าเพื่อนบ้านได้รับผลกระทบจากเราหรือเปล่า วันนี้ก็ถือว่าโอ้โหนี่มาเดินกันแบบน่าจะครบนะเพราะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นโรงกลั่นจะมีแค่โรงกลั่นเล็กๆพื้นที่ไม่ได้ใหญ่พอมาดูจริงโอ้โหใหญ่มากแล้วระบบการจัดการคือแบบเทคโนโลยีสูงมากๆเลยจริงๆแล้วจะมีอะไรจุดไหนที่เราไม่ได้ไปดูอีกไหมครับ จริงๆ มีคำพูดอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าโรงกลั่นเนี่ยถ้าเอาพนักงานออกไปมันคือเศษเหล็กถ้าคุณเอาพนักงานเข้ามามันคือโรงกลั่นน้ำมัน เราจึงให้ความสำคัญกับตัวพนักงานเป็นที่สุดเลยพนักงานจะต้องอยู่ดีมีความสุขเราใช้ว่า 100x happiness ความสุขร้อยเท่าเรามีสปอร์ตคอมเพล็กซ์สำหรับพนักงานบุคคลภายนอกดูแลพนักงานทุกอย่างเลยให้พนักงานมีความสุขเพราะเราเชื่อว่าคนที่มีความสุขจะทำงานได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด เมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่าพนักงานและบุคคลภายนอก อย่างเรื่องความปลอดภัยเนี่ยรถดับเพลิงที่เห็นข้างหลังนะครับคือถ้าชุมชนมีเหตุเนี่ยเขาจะคอยเรียกเรา ไปช่วยได้ ไปช่วยเลยครับแม้กระทั่งรถพยาบาลฉุกเฉินเนี่ยในชุมชนเนี่ยเป็นลมเนี่ยเขาจะโทรหาบางจากแล้วบางจากก็จะวิ่งออกไปเลยไปรับเลยเพราะเราจะไปถึงเร็วแล้วชุมชนก็จะมีเบอร์เราตลอดเวลาจริงๆโรงกลั่นน้ำมันบางจากคือบ้านหลังหนึ่งแล้วเพื่อนบ้านก็คือบ้านอีกหลังหนึ่งมันก็เลยต้องช่วยกัน เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขานั่งงูเข้าบ้านผมจะโทรหาพี่หนุ่ม โทรหาแล้วผม เราโทรไม่ใช่ โทรหาผมช่วยงูไม่ได้ โอ้เราขอโทษทีครับ คือเอาบางจากไทยพรีเมียมก็เสร็จคนไปนะ งูแต่ตาโอ้ยวันนี้ครบถ้วนครับสนุกมากๆเลยขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับตอนนี้คันมือแล้วอยากออกจากที่นี่ไปเติม97ทีนึง อย่าลืม ลอง ปักซอยสุขุมวิท62ที่คนที่เชียร์น้ำมัน เฮียเชียร์น้ำมันนะไปหาเฮียกัน